นตกรินค่ะเพื่อนฝนตกรินเลยรถนักเรียนผ่านไปแล้วตรงฝั่งนี้ฝนโปรยนอนนวดยืนตากฝนแต่เช้าทุกคนก็ยังต้องดำเนินไปทำงานทำการกันต่อไปรถคันนี้สวยแปลกดีเนี่ยค่ะวันนี้บรรยากาศวันนี้ก็สดชื่นอยู่นะสดชื่นอากาศสบายอยู่ดูนกนู่นนกบินไปนู่นไปแล้วดูดอกสักทองงามนกนักเรียนก็ไปโรงเรียนกศลด่างเสียงนกเขาฝนสิตกว่ายังรู้จักร้องร้านเสริมสวยเปิดละหนึ่งร้านอื่นจักเปิดหรือไม่เปิดเห็นคนละลุ่มก็ไม่เปิดแล้ววะได้เอาข้างตากฝนสักหน่อยวิวสวยอ่ะ